พบกับซีรีส์ธุรกิจที่จะฉีกตำราบริหารธุรกิจสร้างทฤษฎีใหม่เราคัดสรรไอเดียธุรกิจล้วงลึกประสบการณ์จากผู้รู้ทั้งความล้มเหลวและความสำเร็จกลั่นกรองมาเป็นแรงบันดาลใจและแนวคิดการบริหารเพื่อต่อยอดไอเดียธุรกิจอย่างยั่งยืนกับรายการ Double Kick Biz Pick Ideaสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่ที่นครลำปางมีโอกาสได้มาพูดคุยนะครับกับเจ้าของฟาร์มฮักอยู่เรามาพูดคุยกันนะครับว่าทำไมนะถึงต้องเอาฟาร์มแกะมาอยู่ที่ลำปางเรื่องที่2ครับที่น่าสนใจก็คือว่าเขามีความคิดสร้างสรรค์เขามีนวัตกรรมอะไรในการให้บริการฟาร์มแกะแห่งนี้และเรื่องที่3ครับทำอย่างไรให้เกิดความยั่งยืนของทางธุรกิจสวัสดีครับโอ้วันดีวันนี้เป็นไงบ้างครับอากาศวันนี้ลำปางหนาวมาก วันนี้นะครับเราอยู่กับเภสัชกรนะครับพัฒนาบุญเป่งนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทฮักอยู่จำกัดหลายคนสงสัยนะครับแหมเภสัชกรแล้วมาเกี่ยวอะไรกับฟาร์มฮักอยู่นะครับวันนี้เราอยู่กับคุณตุ๊นะครับหรือเภสัชกรพัฒนาบุญเป่งนั่นเองวันนี้เป็นไงบ้างครับขออนุญาตนะครับสวัสดีนะครับเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับอยากให้คุณตู้ช่วยเล่าประวัตินิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีเป็นเภสัชกรน่าจะขายยาตอนแรกหลายคนนึกว่าเข้าใจว่าเรามาบริษัทยาแต่กลายเป็นมาเรื่องของฟาร์มฮักยูนะครับตรงนี้ความเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับก็จริงๆถ้าจุดเริ่มแรกของเราเนี่ยฮะจริงที่เนี่ยเกิดจากเพื่อน3คนที่เป็นเภสัชเหมือนกันครับผมก็เริ่มแรกจริงๆเราอยากทำในเชิงเหมือนร้านขายของฝากของที่ระลึกในไอเดียแรกนะฮะครับผมก็เริ่มมาคิดว่าจะทำในรูปแบบไหนดีก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 6-7 ปีก่อนที่เป็นช่วงเริ่มธุรกิจนะฮะเราก็มองรูปแบบว่าจะต้องทำรูปแบบไหนแล้วก็ช่วงนั้นน่ะมันก็มีเรื่องฟาร์มแกะกำลังเป็นเทรนด์ในประเทศไทยครับผมก็ที่หลักๆเลยก็คงแถวสวนพึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นครับผมเราก็มองว่าที่ลำปางยังไม่มีหรือภาคเหนือเลยนะฮะที่ยังแบบเป็นฟาร์มแกะจริงจังยังไม่มีเราก็เลยอันนี้น่าจะเป็นคอนเซปต์หนึ่งที่ทำได้แต่นอกจากนั้นเราก็เพิ่มในเรื่องการตกแต่งอย่างเช่นเวิร์ดดิ้งเพราะว่าลำปางหนาวมากเนี่ยที่มันเป็นถ้าคนณตอนนั้นถ้าคนพูดถึงลำปางก็จะได้ยินคำนี้บ่อยลำปางหนาวมากนะครับแล้วก็เราก็เพิ่มเรื่องผลิตภัณฑ์ขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเรามองเนี่ยคือถ้าเราทำร้านของฝากธรรมดาเหมือนทั่วไปมันก็คงไม่มีความโดดเด่นเราก็เลยต้องเอากิมมิคอะไรทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแกะเมื่อกี้เรื่องการตกแต่งรวมถึงที่เรามองคือเรื่องผลิตภัณฑ์เพราะว่าเราเอาแกะมาแล้วเนี่ยเราก็มาดูว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากแกะมีอะไรบ้างซึ่งปรากฏว่าพอดูจริงๆก็มีเยอะไม่ว่าจะมีตั้งแต่นมแกะมีตัวขนเองตัวรกเองนะครับหรือแม้แต่ตัวเนื้อนะครับก็มันเป็นผลิตภัณฑ์ได้หมดเราก็เลยเริ่มมาทำตรงนี้ครับจริงๆแล้วถามว่าทำไมต้องเป็นลำปางนะครับแล้วก็จริงๆแล้วนะถามว่าทำไมต้องเป็นแกะเป็นอย่างอื่นได้ไหมหรือตรงนั้นมันคิดกันมากเลยเอามาเป็นฟาร์มแกะที่ลำปางครับก็อันดับคำถามแรกคือทำไมต้องลำปางเนื่องจากจริงตัวผมเองเป็นคนลำปางก็เลยน่าจะชำนาญพื้นที่แล้วก็มีคอนเนคชั่นอยู่อะไรเงี้ยครับมันก็น่าจะง่ายในเรื่องการเริ่มต้นครับแล้วก็เราก็มองว่าลำปางมีจุดเด่นในแง่ว่าถ้าในช่วงฤดูท่องเที่ยวหรือฤดูหนาวเนี่ยคนมาเที่ยวภาคเหนือเยอะดังนั้นจุดเป้าหมายหลักเลยคือเชียงใหม่ใช่ไม่มีใครเขาแวะลำปางหรอกเป็นแค่ทางผ่านใช่เราก็มองตรงนั้นนะฮะแล้วจริงๆคำพูดนี้คนลำปางชอบพูดคือลำปางเป็นเมืองผ่านใช่ซึ่งเราก็มองว่าถ้าคนผ่านและถ้าเราสามารถทำอะไรให้มันโดดเด่นคนแวะสักผมก็หวังแค่ประมาณ 10% ของคนที่ผ่านมันก็น่าจะทำให้เกิดรายได้ขึ้นมาได้นี่เราก็มองเพราะว่าแทนที่เขาจะพบในอดีตเนี่ยคนมันก็แค่ขับรถผ่านอย่างเดียวครับผมแต่ว่าถ้าเรามีจุดแวะให้เขาสักจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนี่คือทำไมต้องเป็นลำปางครับผมส่วนเรื่องที่2ก็คือทำไมต้องเป็นแกะครับอย่างที่บอกช่วงนั้นเป็นเทรนด์แล้วเราก็มองความสำเร็จของเขาของฟาร์มแกะในขนาดนั้นนะฮะคือคนกรุงเทพเนี่ยก็ลงทุนไปสวนพึ่งโดยขับรถไปเพื่อให้อาหารแกะถ่ายรูปแล้วก็กลับครับผมเราก็มองว่าโมเดลนี้น่าจะโอเคสำหรับที่นี่เพราะว่าคนมันก็เป็นกระแสแล้วคนก็น่าจะต้องการแล้วก็ต้องไม่ต้องเดินทางไกลด้วยสำหรับคนภาคเหนือครับผมก็คือเพราะลำปางจริงถ้าพูดจริงมันก็คือ
จังหวัดข้างเคียงเดินทางมาหาลำปางเนี่ยมันใช้เวลาแค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงซึ่งมันก็ไม่ไกลสำหรับคนในพื้นที่นี้นะครับครับผมนะแล้วก็ส่วนที่3ที่เรามองก็คือเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ผมบอกคือเราไม่ได้มองแค่ว่าเราจะทำที่เที่ยวครับแต่เรามองว่าเป้าหมายแรกเราคือทำของฝากฉะนั้นเราก็ต้องหาอะไรที่เป็นสตอรี่คือแกะเนี่ยมันก็เป็นสตอรี่ได้มันก็สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ออกมาได้มากมายทำไมต้องเป็นฮักยูฮักยูตอนนั้นก็คือเพื่อนก็ให้โจทย์เรามาว่าเราอยากได้ชื่อที่มันเก๋ๆและมีหลายๆความหมายในตัวอย่างเงี้ยครับผมก็นึกขึ้นมาแวบหนึ่งมันก็มีคำภาษาเหนือคำนึงคือคำว่าฮักซึ่งมันก็เป็นภาษาอังกฤษได้ซึ่งแปลว่ากอดใช่ภาษาเหนือก็คือรักซึ่งความหมายมันโพสิทีฟทั้งคู่นะครับก็คำนี้น่าจะเป็นคำหนึ่งที่เราสนใจแต่คำว่าฮักอย่างเดียวมันก็ความฮักอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่สะดุดมากก็มีคำว่าฮักอยู่ก็กลายเป็นรักคุณหรือกอดคุณมันก็น่าจะทำให้ติดหูมากกว่าแล้วมันเหมือนเป็นความอบอุ่นด้วยนะเวลามานะครับตอนแรกมันสักย้อนกลับไปสัก6 ปีที่แล้วผมเชื่อว่าการที่ทำฟาร์มแกะเริ่มต้นจากที่ดินที่ไม่มีอะไรเลยตอนนี้เป็นของเราป่ะครับที่ดินตรงนี้แล้วตอนนั้นน่าจะไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับตอนนั้นการดำเนินงานไม่ว่าจะการหาแกะการพัฒนาเรื่องของแลนด์สเคปตรงนี้ทำยังไงบ้างครับเวลาเริ่มต้นก็เริ่มแรกเลยเราสิ่งแรกคือการหาพื้นที่เพราะว่าต้องบอกตรงว่าเป็นตัวผมเองเนี่ยก็ไม่เคยทำธุรกิจเราก็โอเคมีแบ็คกราวด์ในการทำงานในภาคธุรกิจมาแต่ถามจริงว่าพอมาทำจริงมันก็ไม่ใช่อย่างที่เคยทำมาเพราะมันคือการเริ่มต้นใช่ครับก็ต้องบอกว่าปัญหาอุปสรรคมันก็เยอะมากมายพอสมควรจริงๆครับเพราะว่าเรามาเริ่มแต่หลายอย่างนะครับเริ่มแรกเลยอันดับแรกคือเราหาพื้นที่เราก็มานั่งมองกับเพื่อนๆว่าถ้าลำปางเนี่ยเอาตรงไหนดีขาไปหรือขากลับเราก็มองว่าถ้าคนจะซื้อของฝากมันก็ต้องขากลับเพราะว่าเที่ยวเสร็จละแล้วพร้อมจะกลับเราแวะสักนิดนึงนะครับแล้วส่วนที่2ก็คือเราจะเอาพื้นที่ตรงไหนก็เราก็หาพื้นที่ตลอดเส้นทางตั้งแต่จากลำพูนเข้าลำปางยาวลำปางเนี่ยลำปางถ้าคนขับรถจริงจะรู้ว่ามันใช้เวลาขับรถนานประมาณ1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงใช่ครับแล้วก็มาดูว่าพื้นที่ตรงไหนก็สุดท้ายก็สรุปมาได้ตรงนี้เพราะมันเป็นข่าวจากเมืองลำปางแล้วเป็นจุดที่ไม่ห่างจากเมืองมากครับผมแล้วก็เป็นจุดที่น่าจะเอื้อเพราะมันก็ใกล้ชุมชนซึ่งเราก็สามารถในเรื่องบุคลากรหรือ facility ที่มันซัพพอร์ตได้ครับผมไม่ยากโอเคแล้วหลังจากนั้นเรื่องเอาแกะมานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมว่าก็ไม่ง่ายอันนี้ก่อนผมย้อนกับเรื่องพื้นที่นิดนึงก็พอเราได้พื้นที่สิ่งหนึ่งเราก็ต้องศึกษาความเป็นไปได้ว่าถ้าทำนี้มันจะรอดไหมเราก็ใช้วิธีนับรถเลยครับแล้วก็มาคิดว่ารถประเภทไหนที่จะเป็นลูกค้าเราก็มีการนับทุกก็เหมือนนับเฉลี่ยชั่วโมงนึงจะผ่านกี่คันครับผมและจำนวนคันนั้นถ้าตีเป็นลูกค้าเราขอ 10% เงี้ยแต่ตามที่เราใจเราคิดไว้นะฮะพอ 10% แล้วรายได้ต่อหัวเท่าไหร่เราก็มาตีออกมาแล้วก็พอมาสรุปก็ความเป็นไปได้มันก็มีว่าเราสามารถทำรายได้ได้และน่าจะมีผลกำไรครับผมครับอันนั้นที่เป็นในเรื่องตอนแรกแล้วส่วนที่อาจารย์ถามว่าแล้วแกะหาจากไหนใช่เราก็ควานหาครับว่า ในประเทศไทยมีแกะที่ไหนจริงๆพอมาดูจริงๆกลายเป็นว่าในเมืองไทยมีแกะเยอะนะครับอ้าวเหรอจริงครับแต่ว่าส่วนใหญ่เมืองไทยจะเลี้ยงแกะพันธุ์เนื้อครับผมซึ่งในเชิงปศุสัตว์เนาะเขาก็ขายเนื้อกันครับผมแต่เราเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะต้องเป็นแกะพันขนเพราะว่ามันจะได้ดูสวยงามนิดนึงครับมันก็มีอยู่หลายๆพื้นที่แต่ว่ามันก็อยู่ในส่วนของโครงการหลวงบ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็ติดต่อเข้าไปเขาก็มีเขาก็มีแกะที่เหลือที่พอจะแบ่งให้เราได้เนี่ยพอเราแบ่งมาเราก็มาผสมขยายพันธุ์ต่อมาผสมพันธุ์เองก็มีที่ขยายพันธุ์เองหลังๆเนี่ยคือปีแรกเราก็ได้มาส่วนหนึ่งพอปีที่2ที่3เนี่ยเราก็ขยายพันธุ์เองละมันก็มีลูกแกะโตมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับพ่อตรงนั้นโอ้สุดยอดเลยแล้วเรื่องของแลนด์สเคปของที่นี่นะครับเราเริ่มต้นยังไงจากความรู้เรื่องเภสัชกรจะมาทำโยธาซิวิลนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะก็อะไรที่เราไม่ถนัดเราก็ต้องใช้ผู้รู้เราก็เลยจ้างบริษัทสถาปนิกครับผมก็คือก็เรามีพื้นที่ตรงเนี้ยเราก็วัดพื้นที่แลนด์สเคปก็คือ
เอาพูดง่ายๆรวมวัดทุกตารางนิ้ว ครับ ให้เห็นเลยว่ามันมีโค้งตรงไหน มีเนินตรงไหนมีอะไรเราก็มีพื้นที่อย่างเงี้ยให้แล้วก็ยกให้ทางสถาปนิกนะแล้วเราก็ลงทุนก็คือซื้อตั๋วเครื่องบินให้เขาเลยจริงๆเราใช้บริษัทที่กรุงเทพนะครับผมเพราะตอนนั้นผมก็ทำงานที่กรุงเทพก็ซื้อตั๋วเครื่องบินให้เขาเพื่อมาดูพื้นที่ว่าเนี่ยพื้นที่เราเป็นอย่างเงี้ยแล้วแลนด์สเคปมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากปรับพื้นที่มากอยากจะใช้แลนด์สเคปเดิมๆครับผมนะแล้วก็เติมแต่งเข้าไปให้มันมีความโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็เราก็เป้าหมายหนึ่งที่เราอยากมีคือมีป้ายลำปางหนาวมากอยู่ข้างในฟาร์มเราอยากก็เป็นตัวหนึ่งที่อยากให้ลูกค้ามาถ่ายรูปเนี่ยครับเนี่ยเขาก็เลยออกแบบมาให้แบบนี้ดังนั้นการที่จ้างเอาซอร์สมาช่วยในการออกแบบเนี่ยทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้นด้วยป่ะครับเร็วครับใช่ไหมครับเร็วและง่ายซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการเนี่ยจำเป็นต้องคิดเรื่องอะไรที่เราไม่ถนัดเราสามารถจะจ้างคนภายนอกทำน่าจะง่ายกว่าที่เรามาเสียเวลาทำเองลดทั้งเรื่องของเวลาค่าใช้จ่ายและความผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วยนะครับเราพยายามจะสร้างให้มีความแตกต่างเพราะจริงๆในใจเราก็คือเป้าหมายของเราที่ทำที่เนี่ยอย่างหนึ่งคือเราต้องการเป็น unique destination ก็คือเราต้องการให้มันไม่เหมือนใครความแตกต่าง